น้ำตกแม่เตี้ยเป็นน้ำตกที่สวยที่สุดในอุทยานแห่งชาติออบหลวงตั้งอยู่บริเวณกลางป่าลึกมีทั้งหมด4ชั้นครับแต่เรามาแค่จุดนี้1ชั้นชาวศกเตี้ยนำน้ำจากที่นี่ไปใช้ในการเกษตรเหมาะสำหรับเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติน้ำตกสูงประมาณ80เมตรกว้าง40เมตรเย็นมากไหลลดดันลงมาท่ามกลางผืนป่าเขียวชอุ่มตลอดทั้งปีสุดยอดน้ำตกแม่เตี้ยครับบอกเลยว่าสวยมากจุดนี้ครับเป็นจุดกลางเต็นท์นอนแต่ช่วงนี้ครับมาชมแล้วกลับไปเช้าเย็นกลับได้